สวัสดีค่ะนักศึกษาเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนทำกล่องแมวนะคะเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะอ่าสร้างชิ้นงานแต่ละชิ้นขึ้นมาก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ move อันนี้ไปไว้ที่อื่นก่อนตรงนี้จึ๊บเสร็จปุ๊บนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะสูง290 Enter ยาว340 Enter สูง290 290โอ้ยไม่ใช่290 Enter แล้วก็จุดปิดจากนั้นค่ะเจาะรูเดือยนะคะก็เข้ามา75โอเคถ้าเรามาร์กจุดปุ๊บเวลาที่ดินสอมันผ่านจุดมันจะเขียนว่า end point ให้เรายกขึ้นมานะคะลึกเข้าไป20มิลยาว60มิลสูง10มิล60มิลปึ๊บเหมือนเดิมค่ะไปที่75เรามีเลนส์พอยต์เอาไว้แล้วโอเคจากนั้นยาว60สูง10ยาว60สูง10คลิกเลือกเส้นที่เราไม่ต้องการออกทำเหมือนเดิมนะคะด้านบนทำไปด้วยกันช้าๆนะคะ Enter ลึกเข้ามา20ลึกเข้าไป75มิลลิเมตรอ้าว20ลึกเข้าไป75มิลลิเมตรสูง10ยาว60สูง10ยาว60โอเคคลิกเลือกสิ่งที่เราไม่ต้องการออกเหมือนเดิมนะคะยาว75ปึ๊บ75อยู่ตรงนี้สูงขึ้นมา20ยาวไป60สูง10ยาว60สูง10โอเคต่อมานะคะด้านข้างทำเหมือนกันนะคะด้านข้างเราจะเข้ามาที่5นะคะ50สูง2ยาวเท่าเดิมนะคะยาว60หนา10มิลยาว60สูง10ลบเส้นที่ไม่ต้องการออกขึ้นไป50สูง20ยาว60สูง10 60 10ลบเส้นที่ไม่ต้องการออกโอเคเหมือนเดิม50นักศึกษาเขามีล็อกแกนให้เราเลยสูงขึ้นมา20ยาวไป60 10 60 10ลบเส้นที่ไม่ต้องการออก5020 60 10 60 10ลบเส้นที่ไม่ต้องการออกเราก็จะได้แผ่นฝาบนฝาล่างเรียบร้อยแล้วนะคะชื่นชมความงามกันสักนิดนึงทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำฝาด้านหน้ากับด้านหลังก่อนนะคะฝาก็จะเหมือนกันฝาด้านหน้าเนี่ยขนาด230คูณ280ก็จะเข้าจากด้านข้างมาที่3เซน
30ออกมาสัก30โอเคยาว2.80 เมตรสูง2.30 เมตรเฮดลายยาว2.80 เมตรโอ้ยสูงฮึบลบเส้นที่ไม่ต้องการออกนี่ได้แล้วนะคะอาจารย์ว่ามันไม่ตรงนะ2.80 เมตร2.80 เมตรเข้ามาได้ละ3 เซนไหนเอาใหม่ซิเข้ามาด้านละ30เซนสูง30 เซน30 เซนยาว2.80 เมตรสูง2.30 เมตร2.80 เมตร2.30 เมตรโอเคอันนี้ใช้ได้ด้านซ้ายด้านขวานะคะก็ด้านซ้ายด้านขวาจะทำผนังด้านซ้ายด้านขวาเข้าไป2 เส้น20end point สูงขึ้นมาสัก3 เซนผนังด้านนี้นะคะจะยาว2.90 เมตรโอ้ไม่ใช่2.50 เมตรค่ะ2.50 เมตร2.30 เมตร2.50 เมตร2.30 เมตรลบเส้นที่ไม่ต้องการออกตอนนี้นะคะเราได้ผนังมา2 ด้านแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยเราจะทำตัวเดือยนะคะทำตัวนี้ต่อก่อนปึ๊บเข้ามาด้านละ30 เซน30สูง1สูง60สูง1โอเคเข้าไป30เราพอยต์ไว้แล้วพอยต์ไว้แล้วก็สูง10สูง60 10โอเคทำเหมือนกันนะคะตึ๊บเขาจะมีเส้นล็อกแกนเอาไว้ให้เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ60 10เคาะสเปซบาร์ออกจากคำสั่ง1 ครั้ง10โอเคคลิกยังลบหรือกด E ที่คีย์บอร์ดเราก็ลบเท่านี้นะคะนี่เราได้แผ่นแล้วมาที่แผ่นนี้เข้าไป3ยก1 60 1นะคะเหมือนกันเข้าไป3ยก1 60 มิลแผ่นนี้เข้าไป4.5 เซนเรามาร์กเอาไว้แล้ว45สูง1 เซนไม่ขึ้นมาดูใกล้ๆ45สูง1 เซนสูงยาว60สูง1โอเคขอสเปซบาร์ออกจากคำสั่ง1 ครั้งคลิกไปที่45เรามาร์กจุดไว้แล้วนะคะ45
สูง10ยาว60สูง10โอเคทำเหมือนเดิมนะคะมาร์กจุดที่45เขาล็อกแกนไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วอ่ะสูง10ยาว60ลงไปอีก10นี่นะคะตึ๊บ45ล็อกแกนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสูง10ยาว60นะคะแล้วก็สูงไปอีก10 e ลบลบกด h คือ hand นะคะคลิก e คือยังลบ eraser eraser hand ได้แล้วนะคะสีด้านทีนี้นะคะด้วยความที่ด้านหนึ่งเนี่ยเราจะใช้2แผ่นเราจะใช้คำสั่ง copy and paste นะคะ drag mouse นะคะลากคลุมวัตถุทั้งหมดนะคะ Ctrl C Ctrl V วัตถุจะหลุดออกมาเลยนะคะ end point นิดนึงนะคะกด shift ค้างไว้แล้วก็ลากออกนะคะเพื่อที่จะล็อกแกนโอเคคลิก space bar เพื่อออกจากคำสั่งคลิกไปที่วัตถุอีกตัวหนึ่ง Ctrl C Ctrl V นะคะวัตถุออกมาปึ๊บโอเคล็อกแกนนิดนึงกด shift ค้างไว้นะคะแล้วก็ copy วัตถุวางกด space bar เพื่อออกจากคำสั่งเล็กน้อยนะคะอ่ะตอนนี้ขอจบพาร์ทแรกเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พาร์ท2ในวิดีโอถัดไปนะคะ